สบายดีพวกน้องตัวแทนจากท้องหมอน4/2มื้อนี้พวกน้องจะมาอาสาเก็บเขียสวยสร้างขมเชื้อกับเชื้อเชื้อแม่เริ่มตั้งแต่ดอยบางวิวไป5 ตันเชือนบ๊ายบายไปกันนะเก็บเชื้อครั้งนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วขอบใจพอเท้านักคุณและอายผู้ไผ่ที่สนับสนุนน้ำดื่มและต้องกินเด้อความใจเลือกพ่อแม่พี่น้องทุกคนบ่ทิ้งเชื้อสะใจเด้อทิ้งเชื้อเป็นบอลให้โลกเขานะอยู่คุ้นเด้อขอบใจบ๊ายบาย